สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิป How to สั้นๆนะคะที่ยามสอนวิธีการแต่งหน้าไปงานแต่งงานด้วยตัวเองนะคะก็เป็นขั้นตอนการแต่งหน้าที่ง่ายนะคะไม่ยุ่งยากซับซ้อนและที่สำคัญคือแต่งออกมาแล้วก็สวยเป๊ะแบบนี้เลยนะคะหน้าเป๊ะทั้งงานแน่นอนนะคะอยู่ได้ตั้งแต่ต้นงานยันจบงานกลับบ้านมาก็ยังสวยอยู่อันนี้คือกลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะให้ดูกันใกล้ๆว่าหน้าก็ยังคงเป๊ะอยู่นะคะไม่มีอันไหนหลุดเลือนหรือเป็นคราบเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับลุคในวันนี้นะคะเราจะสวยกำลังดีนะคะเพราะว่าเราเป็นงานแต่งเค้าเราไม่ได้แต่งเองนะคะเราก็จะต้องสวยแบบว่าอย่าเกินหน้าเกินตาเจ้าสาวนะคะมันจะดูไม่ดีเพราะฉะนั้นสําหรับลุคนี้นะคะก็ง่ายๆ easy simple สามารถแต่งได้เองแต่ว่าสวยเป๊ะปังแน่ๆยังไงก็ไปดูกันเลยว่ายามแต่งยังไงค่ะก่อนอื่นนะคะผิวหน้าสดแบบนี้นะคะต้องปกปิดก่อนนะคะเตรียมผิวกันเลยนะคะด้วยไพรเมอร์ 24K คอลลาเจนทองคำตัวนี้นะคะทำให้ผิวดูสวยเป๊ะทั้งวันค่ะตามด้วยการใช้ไพรเมอร์หน้าวาวนะคะลงเป็นเบสผิวก่อนเลยเพื่อที่การแต่งหน้าเมคอัพในขั้นตอนต่อไปจะติดทนนานและสวยขึ้นลงดีๆนมผึ้งนะคะผสมกับรองพื้นดีว่าเบอร์01นะคะให้เข้ากันเสร็จแล้วใช้ฟองน้ำไข่ที่ชุบน้ำแล้วนะคะแตะรองพื้นให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะผิวหน้าก็จะดูเนียนฉ่ำสวยแล้วก็ติดผิวมากขึ้นค่ะรอยที่ต้องการปกปิดนะคะใช้นิ้วมือนะคะแตะทับลงไปนะคะก็จะหายกริบไปเลยนะคะเกลี่ยรองพื้นนะคะให้ทั่วใบหน้าและลำคอด้วยนะจ๊ะผิวเป๊ะแล้วนะคะเซตผิวกันนะคะด้วยแป้งดีว่าเบอร์01นะคะใช้แปรงปัดนะคะเพื่อให้ได้งานผิวนะคะไม่หนาจนเกินไปเขียนคิ้วนะคะด้วยคิ้วเจ้าหญิงวันนี้ใช้เบอร์02นะคะลากหางคิ้วให้เป็นทรงก่อนนะคะตามด้วยคิ้วลิ้นชักแบบฝุ่นนะคะฝนบริเวณปลายคิ้วให้เข้มแล้วก็สีอ่อนบริเวณหัวคิ้วค่ะเปลือกตานะคะวันนี้ลงอายแชโดว์วิปครีมนะคะสีออกนุ๊ดนุ๊ดเบ็ดเบ็ดนะคะให้ทั่วเปลือกตาตามด้วยสีเทาเนื้อแมตต์นะคะบริเวณปลายตาถึงกลางตาค่ะขัดเบ้าขึ้นไปเบาๆนะคะแล้วก็ใช้แป้งหัวตัดหน่อยนะคะแตะบริเวณขอบตาล่างมาครึ่งตาด้วยสีเทาสีเดิมตามด้วยสีเทาเข้มนะคะมีชิมเมอร์นิดๆนะคะบริเวณหางตาอีกเล็กน้อยนะคะแล้วก็ขอบตาบนด้วยนะคะให้ชิดคนขนตาที่สุดตามด้วยสีเทามีชิมเมอร์นะคะบริเวณกลางตาจนถึงหัวตานะคะให้ดูวิงวิงขึ้นค่ะอินเนอร์ด้านในด้วยขอบตา HB สีดำนะคะแล้วก็ขอบตาล่างมาครึ่งตาค่ะอายแชโดว์สติ๊กสีครีมนะคะลงบริเวณหัวตาด้วยนะคะให้ดูวิงวิงกริดอายไลเนอร์นะคะให้แบบว่าเป็นเส้นบางๆพอนะคะไม่ต้องจัดมากติดขนตาเบอร์บางค่ะคอนทัวร์หน้ากันนะคะด้วย Wet n Wild อันนี้นะคะบริเวณกรอบหน้าแล้วก็ไรดั้งนะคะให้ดูโด่งขึ้นปัดนะคะบริเวณสีอ่อนๆบริเวณหน้าแก้มนะคะให้ดูหน้าพุ่งๆปัดแก้มนะคะด้วยสไตล์นาดา 3CE สี Rose Beige ค่ะไฮไลท์ของเบกก้านะคะสีโอปอลปัดมาสคาร่าขอบตาล่างแล้วขนตาล่างด้วยนะคะให้ดูวิงวาวตาโตๆปากนะคะวันนี้ใช้สไตล์นันดา 3CE เช่นกันนะคะสีเนียแอนเดียค่ะลงด้านในด้วยบิวตี้คอทเทจเบอร์19เรียบร้อยแล้วสำหรับลุคนี้นะคะแต่งหน้าไปงานแต่งงานง่ายๆด้วยตัวเองนะคะไม่ต้องจ้างช่างเลยหน้าก็จะดูเนียนฉ่ำสวยอย่างนี้นะคะจนกลับบ้านนะคะหน้าก็ยังเป๊ะอยู่นะคะคอนเฟิร์มอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะโอ้ before and after แตกต่างนะคะก็สำหรับผิวหน้าในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเมคอัพต่างๆสนใจสินค้าแอดไลน์แอดแยม888